วันนี้ไปบินไฟล์สุดท้ายแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้พี่มีอยู่ที่ประเทศบังกลาเทศเมืองดาก้านะคะเพิ่งมาถึงที่โรงแรมได้ไม่นานนี้เองนะอันนี้ก็คือสภาพเมคอัพที่ค้างอยู่บนหน้าพี่มีมาทั้งคืนนะคะต้องบอกเลยว่าไฟล์เนี้ยพี่มีไม่ได้เตรียมตัวที่จะมานะคะเพราะว่าถูกเรียกมาจากสแตนด์บายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ติดกระเป๋ามาก็จะเป็นแบบแพ็คมาแบบด่วนๆนะคะซึ่งวันนี้ที่พี่มีเอามาเนี่ยก็มีกระเป๋าลากใบเล็กแค่ใบเดียวนะคะแต่มันก็พอจะมีสิ่งของจำเป็นจุกจิกที่จะต้องใช้ส่วนตัวอยู่บ้างนะคะแต่บางอย่างมันก็ยังขาดหายไปนะคะซึ่งพี่มิไม่ได้เอาเมคอัพรีมูเวอร์ติดมานะคะซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะหากว่าล้างหน้าไม่สะอาดนะคะมันจะทำให้หน้าเป็นสิวเนาะพี่มิก็เลยขอน้องลูกเรือนะคะบนเที่ยวบินเป็นน้องเกาหลีนะเขาก็บอกว่าโอเคได้เลยให้ไปเอาที่ห้องเขานะคะเดี๋ยวพี่มิจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะแล้วก็ไปที่ห้องน้องเกาเพื่อไปเอาเมคอัพรีมูเวอร์ค่ะOni, this is Satita. Can I go and get it now? Thank you so much. I'm going. เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่มิทำไมพี่มิมาบินแค่กระเป๋าลากใบเดียวนะคะพี่มิต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วว่าพี่มิทำไฟล์บังกลาเทศทุกเดือนเลยนะคะบินมาที่เนี่ยทุกเดือนแล้วก็ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่เดือนคิดว่าน่าจะแบบ4-5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบินดาก้านะคะไฟล์นี้บังกลาเทศนะเป็นเที่ยวบินแบบเทิร์นเราทุกครั้งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่มิเห็นมันเป็นไฟล์ดาก้านะคะพี่มิก็เลยลากกระเป๋าใบนี้มาแค่ใบเดียวเพราะมั่นใจมากๆเลยว่ามันเป็นเทิร์นเราแต่สุดท้ายคือมันไม่ใช่นะคะตอนที่ไปเอาเอกสารนะเขาก็บอกว่าเป็นเลเวอร์พี่มิแบบไม่ใช่นะยูมันคือเทิร์นเราไม่ใช่นะยูมันคือเทิร์นเราจริงแล้วนะคะการมาทำอาชีพนี้การมาทำอาชีพเป็นลูกเรือเนี่ยถึงแม้ว่าเราไปบินแบบเทิร์นเรานะคะอย่างที่พี่มิเองก็เคยบอกเล่าให้ฟังนะเราจำเป็นที่จะต้องใส่ของใช้ส่วนตัวจำเป็นไว้ในกระเป๋าลากใบเล็กนี้ด้วยค่ะก็คือจะต้องบอกว่ามันเป็นของใช้ที่จำเป็นจริงๆนะคะอย่างในกรณีที่หากว่าเราจะไปบินแบบเทิร์นเราแล้วอยู่ดีๆเครื่องบินมีเหตุที่ไปต่อไม่ได้เราต้องไปนอนพักค้างที่ไหนนะคะก็จะได้มีของเอาไว้ใช้ใช่ไหมอย่างชุดนี้นะคะก็เป็นชุดที่พี่มีติดประจำอยู่แล้วในกระเป๋านะคะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้นะมันก็คือประโยชน์นะคะเวลาที่เนี้ยมาเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะเราก็ได้เอาชุดมาใส่ได้ค่ะแต่ว่าพี่มิไม่ได้เอารองเท้าแตะมานะคะมีแต่รองเท้ายูนิฟอร์มนะโชคดีว่าที่โรงแรมเขาก็มีสลิปเปอร์ให้ค่ะThank you so much. You know what? This is skin, the toner. This is cleanser. I wish I can have another bag. Yeah, this is for the mascara and for the skin. Oh my god. Okay, and there are lotion there. But I don't have ample anyway. So this is for the. Okay. Yeah, and in case tomorrow if you don't have this, use this for the before the flight. Oh, thank you so much. You're very kind. Thank you. Thank you. 감사합니다. See you tomorrow. I will return you quickly. Thank you. Bye. น้องเกาคือโคตรน่ารักเลยนะคะให้ของมาแบบเยอะมากๆเลยนะก็คือเหมือนกับแบ่งปันกันใช้นะคะเป็นเมคอัพรีมูเวอร์นะที่เช็ดตาเช็ดปากอะไรแบบนี้ค่ะให้สำลีมาด้วยนะคะเนี่ยแล้วแบบเขาก็ให้มาสก์มาด้วยนะคะซึ่งน้องลูกเรือเกาหลีนะคะเขาก็บอกว่าเขามีมาสก์เยอะนะก็แบ่งกันใช้ได้นะคะเขารู้ว่าพี่มิไม่ได้เอาของมาเยอะนะเพราะว่ามาแค่กระเป๋าลากใบเดียวนะคะนางก็บอกว่าเอานี้ไปแหละเอาไปได้ใช้ก็ลองดูนะคะพี่มิเองก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเดี๋ยวจะรีบใช้พวกเครื่องสำอางที่ล้างเครื่องสำอางของเขานะคะแล้วก็จะได้เอาไปคืนเขาค่ะซึ่งการมาเลโอเวอร์ในครั้งนี้พี่มีก็มาอยู่ประมาณ 20-22 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะคิดว่าคงจะใช้เจ้าที่ล้างเครื่องสำอางแค่ครั้งเดียวนะเพราะว่าช่วงที่อยู่เลโอเวอร์เนี่ยก็คงจะไม่ได้
ใช้เครื่องสำอางอะไรนะคะก็ไม่จำเป็นที่ต้องล้างแล้วนะงั้นเดี๋ยวยังไงพี่มีขอล้างหน้าล้างตาก่อนค่ะเมื่อกี้ที่ล้างหน้าเสร็จนะคะก็มานั่งอยู่ตรงเก้าอี้นี้นะเล่นมือถือไปสักพักหนึ่งนะคะก็เผลอหลับนะอย่างที่พี่มิบอกนะคะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้นอนมาเกือบจะทั้งคืนนะคะมันก็เลยง่วงๆหน่อยนะคิดว่าเดี๋ยวยังไงไปอาบน้ำแล้วก็งีบกลางวันสักหน่อยก็น่าจะดีค่ะเวลาขณะนี้ที่เมืองดากาประเทศบังกลาเทศเนี่ยก็เป็นเวลาตอนบ่ายโมงพอดีเลยนะคะรู้สึกว่าง่วงๆเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวไงพี่มิจะไปอาบน้ำแล้วก็งีบกลางวันสักนิดนึงก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวตื่นขึ้นมาก็ค่อยไปหาอะไรกินนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นอนยาวตอนกลางคืนได้เลยนะตื่นเช้ามาก็คือแต่งตัวไปบินนะคะไปเจอขนมที่ก้นกระเป๋านะคะหิวพอดีเลยค่ะตอนนี้นะคะ5 โมงกว่าจริงๆก็รู้สึกว่ายังนอนไม่ได้เต็มที่นะคะแต่ก็ตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อที่จะตื่นเวลานี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าถ้าพี่มิหลับยาวเนี่ยมันก็จะยาวไปเลยนะคะแล้วก็อาจจะมาตื่นอีกทีหนึ่งตอนดึกๆได้ช่วงเวลานั้นก็อาจจะหาของกินยากด้วยนะคะบางเมนูคือมันจะมีเวลาดึกๆอย่างเงี้ยค่ะตามโรงแรมเขาก็อาจจะปิดรูมเซอร์วิสนะคะหรือว่ามีเมนูให้เลือกน้อยมากนะซึ่งงั้นเดี๋ยวไงนะคะช่วงนี้ตื่นมาพี่มีก็รู้สึกหิวแล้วล่ะเดี๋ยวจะสั่งอาหารเย็นมาทานนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยพักผ่อนอีกทีหนึ่งนะพรุ่งนี้นะคะสักเวลาประมาณ6 โมงตอนเช้าๆเนี่ยพี่มีก็ต้องลุกขึ้นตื่นขึ้นมาเตรียมตัวแล้วค่ะYeah, can I have butter chicken please? Yeah. And would you mind to put a little bit of fresh chili on the side please? And what kind of salad do you have?หน้าตาอาหารรูมเซอร์วิสของเขาคือดูน่ากินมากๆเลยนะคะยิ่งโดยเฉพาะเจ้าบัตเตอร์ชิคเก้นนะอันนี้เป็นเมนูที่พี่มิเองก็ชอบอยู่แล้วนะคะเลยสั่งมากินดูบ่อยๆค่ะเขามีพิกเกิลมาให้ด้วยนะคะจริงๆพี่มิก็ขอพริกสดไปด้วยนะให้มาเม็ดเดียวนะคะดีรสชาติดีมากเลยค่ะ
เจ้าแกงไก่เขารสชาติดีมากเลยนะคะถ้วยเบอร์เร่อนะพี่มิกินหมดเลยโอ้โหตอนนี้คือพี่มิอิ่มมากๆเลยนะคะกินไปหมดเลยนะอย่างที่บอกนะรสชาติมันดีจริงๆนะคะก็แบบกินแล้วเพลินเราจบอาหารเย็นนะคะเดี๋ยววันนี้พี่มิก็จะมานั่งเล่าประสบการณ์บนเที่ยวบินให้ฟังนะอันนี้จะเป็นจุดที่หลายๆคนก็ชอบนะคะสอบถามกันมาอยากจะให้บอกเล่ามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะจริงๆเที่ยวบินนี้เนี่ยจากโดฮามาที่ดาก้านะคะประเทศบังกลาเทศใช้เวลาไม่นานนะประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งนะคะซึ่งมันโอเคนะโดยปกติเราจะทำเป็นเที่ยวบินเทิร์นอราวด์นะคะบินไปแล้วก็บินกลับนะแต่ว่าวันนี้มันเป็นเที่ยวบินแบบเลโอเวอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย4 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็มาเลโอเวอร์ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะลูกเรือเขาก็มาถึงโรงแรมก็ยังมีแรงอยู่นะเพียงแต่ว่าเที่ยวบินนี้มันบินตอนช่วงเวลากลางคืนก็เลยพี่มิมาถึงโรงแรมอาจจะมีอาการง่วงๆแบบนี้ค่ะแต่ได้นอนไปสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมากเลยค่ะเครื่องบินที่ใช้ในการทำเที่ยวบินนะคะก็เป็นรุ่น777นะเป็นเครื่องบิน Q Suite นะคะผู้โดยสารข้างหน้าเนี่ยที่อยู่ชั้น Business Class มีแค่คนเดียวแต่ว่าข้างหลังในชั้น Economy นะคะก็เรียกได้ว่าเกือบเต็มเลยนะจริงๆผู้โดยสารโปรไฟล์บนเที่ยวบินนี้เนี่ยเป็นผู้โดยสารที่คุยกันง่ายนะคะเขาอะไรก็โอเคไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะแต่จะเกิดความวุ่นวายนิดนึงนะคะระหว่างเที่ยวบินเนื่องจากว่าเอาง่ายๆเลยนะคะโปรไฟล์หลักของผู้โดยสารบนเที่ยวบินนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ใช้แรงงานนะคะที่ไปขายแรงงานที่ตะวันออกกลางนะไปทำงานที่ซาอุที่ดูไบอาบูดาบีที่กาตาร์แบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีคอนแทรคสักประมาณ2 ปี3 ปี4 ปีอะไรแบบนี้แล้วเขาก็กลับบ้านบินกลับบ้านแบบนี้ทีหนึ่งเวลาที่เขาขึ้นมาบนเครื่องเนี่ยเขาก็จะเกิดความตื่นเต้นดีใจนะที่จะได้กลับบ้านนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการไปใช้ชีวิตที่ตะวันออกกลางของคนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคืออะไรหลายๆอย่างมันก็แพงใช่ไหมคะหากใครเคยดูคลิปพี่มิเวลาที่ไปแจกของให้กับคนงานนะคะหลักๆแล้วว่าคนงานเหล่านั้นเนี่ยก็คือมาจากประเทศบังกลาเทศนี่แหละค่ะซึ่งเวลาที่พวกเขาขึ้นมาบนเครื่องบินเนี่ยบินกลับบ้านเขาก็จะเกิดความตื่นเต้นดีใจนะคะยิ่งโดยเฉพาะตอนเห็นลูกเรือเขาเสิร์ฟอาหารเราก็จะมีพวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะตั้งโชว์เอาไว้บนรถเข็นอาหารใช่ไหมคะคือเขาจะชี้นะคะคือเขาอยากทดลองเขาอยากดื่มคือเราก็เสิร์ฟให้นะคะซึ่งเมื่อคืนเนี่ยมันก็มีเคสหนึ่งนะที่เขาดื่มวิสกี้ไปประมาณ2 แก้วนะคะ2 แก้วเท่านั้นเองพี่มิถามลูกเรือเขาก็บอกว่าไม่ได้ดื่มเยอะนะคะดื่มไป2 แก้วแล้วก็เกิดอาการแบบมึนๆนะคะเขาก็หลับไปนะพี่มีเชื่อนะว่าหลายๆคนเขาอาจจะไม่ชินกับการดื่มนะคะอย่างผู้โดยสารคนนี้เป็นต้นนะคะเขาดื่มไปวิสกี้ประมาณ2 แก้วนะหลับลึกยาวมาเลยนะคะจนแลนจนกระทั่งผู้โดยสารบนเครื่องบินเดินออกไปหมดแล้วนะคะเหลือผู้โดยสารคนนี้แค่คนเดียวคือลูกเรือก็พยายามไปปลุกนะคะไปแทบแบบนี้นะคะจนเราต้องเรียก ground staff นะคะให้ขึ้นมาปลุกผู้โดยสารนะบอกว่าช่วยพาผู้โดยสารเนี่ยลงออกจากเครื่องหน่อยคือพอเขาลืมตามานะมีความสลึมสลือนะคะพอลุกขึ้นยืนเท่านั้นแหละล้มพับตึ้งลงไปเลยอันนี้ค่ะบางคนที่เขาไม่ชินกับการดื่มจริงๆแต่เขาอยากจะทดลองการดื่มนะคะเวลาที่เราดื่มบนเครื่องบินเนี่ยโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันจะเข้าไปในกระแสเลือดของเราเร็วกว่าปกตินะคะเขาเดินออกจากเครื่องบินด้วยตัวเองไม่ได้นะคะจนสุดท้ายก็คือต้องมี ground staff มาแบบช่วยพยุงนะคะแบกลงแล้วก็คือต้องให้นั่งในวีลแชร์รถเข็นนะคะเพื่อที่จะแบบช่วยให้เขาออกจากเครื่องบินได้นะคะแล้วก็ไปตรงที่สนามบินนะซึ่งพี่มิเองก็ถามพนักงาน ground staff นะคะว่าเขาหลับแบบนี้เนี่ยเขาจะผ่านตม.ได้ยังไงแต่โชคดีนะคะที่เขาบินกลับมาที่ประเทศตัวเองใช่ไหม ground staff ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยให้นั่งนะคะให้นอนที่ในสนามบินนี่แหละหลังจากที่ตื่นแล้วรู้สึกตัวนะคะโอเคแล้วก็ค่อยให้ผ่านจุดตม.ค่ะนี่นะคะใครที่ชอบดื่มบนเครื่องบินก็ดื่มช้าๆหน่อยนะคะดื่มแบบระมัดระวังนะยังดีอันนี้ที่เขาบินกลับบ้านเขาเองนะคะกลับประเทศเขาเองถ้าบินไปที่ต่างประเทศเนี่ยเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่จุดตม.เขาไม่อนุญาตให้เข้าประเทศในสภาพที่เมาแบบนี้แน่ๆค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่เป็นที่ขึ้นชื่อบนเที่ยวบินนี้นะคะพี่มีเชื่อว่าลูกเรือในสายตะวันออกกลางนะไปทำได้เลยนะคะจะรู้เลยว่าบนเส้นทางการบินเนี้ยจะขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของห้องน้ำนะคะเป็นจุดที่ต้องทำใจเลยนะเวลาที่ทำเที่ยวบินนี้นะคะพี่มีก็จะไม่ขออธิบายลงลึกในรายละเอียดก็แล้วกันนะคะแต่ว่าถึงขั้นที่ต้องบล็อกห้องน้ำเพราะว่ามีการปล่อยของแบบไม่เป็นที่เป็นทางเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะคะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำเที่ยวบินนี้ก็น่าจะเจอประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยแหละค่ะค่อนข้างบ่อยเลย
หันไปดูนาฬิกาตอนนี้นะคะเวลาท้องถิ่นก็คือเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะหลังจากนี้พี่มีก็คงจะนั่งเขียนรายงานบนเที่ยวบินให้เสร็จนะคะแล้วก็ไปพักผ่อนนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะพรุ่งนี้เวลาเช้าๆเนี่ยสักประมาณ6 โมงพี่มีก็ต้องลุกขึ้นเตรียมตัวที่จะทำเที่ยวบินกลับแล้วค่ะนี่นะคะการมาใช้ชีวิตแบบแอร์สจ๊วตก็คือใช้ชีวิตที่ต่างประเทศสั้นๆแบบนี้นะคะเราอยู่กันแค่ข้ามวันข้ามคืนเท่านั้นเองนะรอบนี้ที่พี่มิมาเนี่ยก็อยู่เต็มที่22 ชั่วโมงพี่มิคิดว่าไม่น่าจะถึง22 ชั่วโมงด้วยนะเพราะว่าจากสนามบินมาโรงแรมนะคะเอาเข้าจริงๆแล้วก็โดยรวมแล้วก็ตีซะว่า20 ชั่วโมงก็แล้วกันนะคะหลักๆแล้วคือมากินแล้วก็นอนแบบนี้ค่ะบางคนอาจจะบอกว่าโหใช้ชีวิตง่ายจังเลยนะคะแต่ว่าไม่ง่ายนะทำงานบนเที่ยวบินเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยนะคะเวลาที่มาถึงโรงแรมเนี่ยพี่มีเชื่อว่าหลายๆคนก็คงสลบไปเหมือนพี่มีแบบนี้นะนอนหลับพักผ่อนนะคะยิ่งโดยเฉพาะบินมานานๆแบบนี้เรื่องเที่ยวคือบอกได้เลยว่า ลืมไปเลยนะคะเพราะว่าหลายๆคนจะนึกถึงการนอนก่อนนะเป็นอันดับแรกค่ะตอนนี้พี่มีก็จัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งใจที่จะตื่นเช้าขึ้นมานะคะพี่มีก็ตื่นขึ้นมาก่อนสักประมาณ3 ชั่วโมงนะคะก่อนที่รถจะมารับนะลุกขึ้นมาก็จิบกาแฟนะคะเพราะว่าอยากจะเห็นแสงอาทิตย์ยามเช้าถึงเวลาที่เขาโทรมาปลุกแล้วค่ะโดยปกตินะคะตามโรงแรมเนี่ยเขาก็จะโทรมาปลุก1 ชั่วโมงก่อนเวลาที่รถจะมารับนะซึ่งพี่มีก็อย่างที่บอกนะคะจัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเมื่อเช้าตั้งใจตื่นขึ้นมายามเช้าเพื่อที่จะลุกขึ้นมาดูความเป็นธรรมชาติที่นอกหน้าต่างนะคะดื่มด่ำไปกับแสงอาทิตย์ยามเช้านะใน Layover สุดท้ายกับชีวิตการบิน14 ปีของพี่มิค่ะเที่ยวบินขากลับในวันนี้คือเที่ยวบินจากเมืองดากาประเทศบังกลาเทศบินกลับไปที่โดฮาประเทศกาตาร์จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายจริงๆของชีวิตการบินของพี่มินะคะซึ่งถามว่าตื่นเต้นแค่ไหนจริงๆความรู้สึกตื่นเต้นมันหายไปหมดแล้วนะคะความรู้สึกตื่นเต้นของพี่มิมันเกิดขึ้นในช่วง 2-3 เที่ยวบินแรกหลังจากที่ได้ยื่นจดหมายลาออกนะคะตอนนี้ก็ เป็นเวลากว่า1 เดือนแล้วนะคะที่ได้ยื่นจดหมายไปเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรแล้วค่ะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลงไปก่อนสัก20 นาทีเพื่อที่จะไปจ่ายบินค่าอาหารตัวเองนะที่พี่มิได้สั่งรูมเซอร์วิสมานะคะแล้วก็ในตอนนี้เดี๋ยวพี่มิก็ยังมีงานอีกเล็กน้อยที่ต้องทำหนึ่งในความรับผิดชอบของหัวหน้าบนเที่ยวบินนั่นก็คือการวางตำแหน่งงานให้ลูกเรือนะคะซึ่งวันนี้ก็มีลูกเรือเยอะเลยนะเพราะว่าไฟล์มันเต็มนะคะเดี๋ยวพี่มิจะขอจัดวางตำแหน่งให้ลูกเรือก่อนค่ะซึ่งหลังจากมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นมาลูกเรือใหม่ๆที่ทำงานในชั้น Economy เขาก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะคะกลับบ้านกันไปก็เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกเรือซีเนียร์ที่ทำงานในชั้น Business Class ก็จะต้องทำงานในชั้น Economy ให้ได้นะซึ่งเมื่อวานใครที่ทำงานในชั้น Economy พี่มีก็จะสลับสับเปลี่ยนนะคะให้วันนี้เขาได้ขึ้นมาทำงานในชั้น Business Class ค่ะแล้วอีกอย่างมันเกิดความแฟร์นะเกิดความยุติธรรมด้วยนะคะเพราะว่าทุกๆคนจะได้ทำงานแบบเท่าๆกัน
อนนี้ก็เป็นเวลา8 โมง 18 นาทีแล้วนะคะซึ่งความตั้งใจของพี่มีก็คือจะลงไป20 นาทีก่อนที่รถจะมารับนะคะซึ่งเวลารถมารับก็คือ8 โมง 40 นาทีนะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะที่จะลงไปข้างล่างนะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามในวันนี้มากๆเลยนะคะแล้วยังไงมาพบกับพี่มีใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ขอตัวไปทำงานเที่ยวบินสุดท้ายก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย